อืมไข่ปลาหมึกเต็มปากเต็มคำเลยอืมอืมอืมเยิ้มๆน้องแสบเลยคุณนกอืมอืมอืมติดใจพื้นเมืองนะครับนะกบดีขนาดอืมเสียผักกะเพราเนาะใครกินเปื่อยลองดิ
แซ่บหน่อยเป็นไง